นะครับ อันนี้ถุงเท้าเสื้อถุงเท้าของจริงไม่มากค่ะชุดละ30 บาทค่ะก่อนจะขึ้นไปค่ะคนเดียวเหรอคะ30 บาทซื้อแล้วเอาไปเลยเอากลับบ้านได้เลยเงินทอนไม่เอาหรอคะเงินทอนเอาเหรียญนะคะนี่ค่ะ60 70ลิฟต์สำหรับคนพิการ
พี่ดูแสงสาดพระอาทิตย์เป็นสีทองเลยพี่สวยครับ รูปเท่าไหร่ครับ 100 เดียวครับผม เดี๋ยว สวัส เล ดี ย ค นะ รับ เนี่ย เราใส่เคสใส่เลนให้เรียบร้อยครับพี่แถมขาตั้งด้วยครับ น่าเห็นไหม ที่ ก็ เที่ยวระดับประเทศครับพี่ ช่วยอุดหนุน ครับ งานบนมือหน่อยครับ ตั้งหน้าทีวีได้ครับหัวเตียงได้ครับ สวยด้วยนะฮะ หยิบไปในห้องนอนได้ครับพี่สระแก้วศรีสะเกษบุรีรัมย์ก็มาแล้วแล้วก็เชียงรายเชียงใหม่ก็มาแล้วแต่แถวนี้เราก็ไม่รู้ ใช่ผมเห็นแล้วก็ยังอยากมาอยู่นะครับ